ครั้งแรกบนรถโลตัสบางกะปิคือมันเป็นดิวเลยอ่ะมันไม่ได้เป็นดิวแฟนอ่ะดิวเลยกะทิเป็นคนชอบติดเซ็กส์แบบหาเซ็กตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยได้ข่าวว่าคุณกะทิเนี่ยเคยมีเซ็กกับคนพิการด้วยใช่ไปเที่ยวที่แปลกๆแล้วไม่รู้มันคือที่อะไรอ่ะระเบียงไม่แปลกปะชายหาดก็ไม่แปลกก็คือชายหาดภูเขาก็ไม่แปลกครอบครัวพี่มีการขายยาใช่ทั้งครอบครัวนะHello and welcome to I Can't Teach ฉันว่าทำไมเนี่ย รายการอะไรเนี่ยเป็นรายการเกี่ยวกับเซ็กส์มันก็ต้องมีมูดมีฟีลหน่อยหรอรายการคลางหรอเนี่ยแล้วถึงเอพิโซดเนี้ยเราก็จะคุยกันแบบนี้วันนี้แกร้องอย่างนี้จริงป่ะอยากรู้มีบ้างมีตะโกนไหมมีแบบyes อย่างนี้เลยก็มีอยากเห็นอ่ะมีเซ็กซ์เทปไหมมีทีนี้เราพี่กะทิค่ะหรือว่ามิสกี้มาสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่มาที่นี่ใช่ค่ะเพราะว่าคิดว่าถ้ามารายการเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์เนี่ยถ้าขาดกะทิไปก็คงจะไม่ได้มันจะ incomplete ก็อยากจะรู้ว่าโมเมนต์ครั้งแรกของการมีเซ็กส์จริงๆครั้งแรกบนรถโลตัสบางกะปิมันพี่คนนี้เขาอายุประมาณแบบ29-30คือมันเป็นดิวเลยอ่ะมันไม่ได้เป็นดิวแฟนอ่ะดิวเลยแต่ครั้งแรกไปปุ๊บเขาบอกว่าอมให้พี่หน่อยอมให้พี่หน่อยขณะพี่ขับรถอยู่เธอนี่ดูทำหน้าพอครั้งที่พูดเสร็จก็จะหันมาแบบอย่างนี้แบบมันเลิศมันเลิศแล้วก็ถกกางเกงในเขาลงแล้วก็ก้มไปอมใช่ไหมอมอยู่แล้วโอ้รสจังเลยอ่ะแล้วแบบเราก็อมด้วยความปรีดีด้วยความดีใจก็แต่ว่ามันแบบเลิศอ่ะแล้วก็อมพอไปถึงโลตัสบางกะปิเขาบอกอ่ะเดี๋ยวจอดคือขับอยู่แล้วเราขับเรื่อยๆเลยมีช่วงเบรกกระชักบ้างอะไรบ้างมันน่าจะแบบว่าเสียวอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราเป็นคนอมไม่เก่งตอนนั้นเพราะเป็นอมแบบจริงจังครั้งแรกพอไปถึงจอดปุ๊บแล้วเขาเลยอม2-3 ทีแตกอดแล้วต่อไปก็เลยนัดคนเดิมคนแรกอ่ะคนที่30เนี่ยนัดกลับมาพอกลับไปเหมือนเดิมขับรถจากหน้ารามเพื่อไปโลตัสบางกะปิบ้านเขาอยู่แถวโลตัสบางกะปิพอเราอมใช่ปะอมเสร็จแล้วแบบพี่ขอได้ไหมบอกพี่หนูยังซิงอยู่นะบอกไม่เป็นไรลองดูถ้ามันเจ็บค่อยเอาออกแล้วเขาก็มาใส่ตูดแล้วใช่ปะไม่ได้ท่าไหนยังไงในรถเขาปรับเบาะอ่ะมันจะเป็นเบาะอย่างงี้ใช่ไหมเขาปรับเบาะเนี่ยลงอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเราก็กอดเบาะเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยปีนข้ามมาข้างหลังพี่อันนี้มันคือกลางวันกลางคืนกลางคืนประมาณ6 โมงเย็นกลางคืนปะเห็นไหม6 โมงเย็นคือบอกโอ๊ยผู้ชายก็เลยใส่ได้ยินเสียงขาดังกึดอย่างเงี้ยรูตูดแล้วมันขาดอ่ะเข้าใจปะมันภาพพ่อแม่ในหัวย่าปู่ย่าตายายขึ้นมาอย่างเงี้ยตายแน่นอนยังไงก็เลือดออกหมดตัวในหัวคิดอย่างนี้เลยแล้วพอเขากระแทกได้2-3 ทีเขาเสร็จอีพี่นี่ก็เน้นไว้แล้วเราก็นางเขาบอกว่าเก็บถุงยางไปทิ้งพี่ด้วยนะเดี๋ยวแฟนพี่ว่าบอกโอเคได้เรารู้อยู่แล้วเขามีแฟนเป็นชนีโอเคแล้วเราก็เก็บถุงยางแต่ไปไว้หลังรถอย่างงี้ซื้อเธอมันร้ายพิษซื้อเลยไว้หลังรถอย่างเงี้ยซื้อแล้วก็ไปแล้วนะครับตอนนั้นพูดครับก็เดินออกไปแล้วเดินเหมือนคนตัวแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเจ็บอะแล้วพอเดินแต่ละก้าวมันเจ็บไหมพี่เอาจริงพี่เคยโดนครั้งแรกเจ็บมันเจ็บจริงๆนะครั้งแรกก็เดินได้เหมือนกันมันมีความแบบหนูก็เคยมีเซ็กค่ะในชีวิตในตูดเหรอเคยลองแต่ว่าเจ็บไม่ถึงขั้นแบบไปสุดอะหนูไม่เคยได้ไปสุดอะก็ลองดูแล้วก็โอเคขอบคุณมากฉันไม่รู้ว่าพี่กะทิติดเซ็กส์ใช่ติดเซ็กส์ยังไงคะคือขอให้มันมีอ่ะขอให้คือเป็นคนขี้เบื่อคนเดิมๆแบบถ้าคนเดิมๆไม่ได้เราก็ต้องเทอะไรเงี้ยแบบมันอารมณ์มันไม่เข้ากันก็ต้องเทคือเคยมีแฟนแล้วคือแบบเจอแฟนปุ๊บท้ายมันตรงกันมากๆเราอยู่ด้วยกันทั้งวันเราก็เอากันทั้งวันอ่ะคืออะไรก็เอาเดี๋ยวก็อยากเอากันอีกใช่แบบคือมันท้ายมันตรงกันมากจนแบบชอบสุดๆไปเลยแล้วก็
พอเลิกกันไปปุ๊บเราหาแบบเนี้ยไม่ได้แบบทายคนเก่าไม่ได้แล้วรู้สึกกับเราก็ต้องหาไปเรื่อยๆก็กลายเป็นคนที่ชอบติดเซ็กส์แบบหาที่มันตรงท้ายให้มันตรงท้ายคนนี้ตรงปุ๊บก็เลยนัดบ่อยเสร็จบางครั้งเขาหายไปเองอ่ะเราก็ต้องหาใหม่ก็เลยหลายคนก็เลยพูดว่าแบบกานิเป็นคนชอบติดเซ็กส์แบบหาเซ็กส์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยติดอะไรบ้างไหนคะติดเหมือนกับว่าการติดเซ็กซ์ของพี่คือแบบต้องการทุกวันต้องการทุกแบบอาทิตย์ละ2 ครั้งทุกวันถ้าแบบเป็นไปได้ถ้ามีจริงๆก็ทุกวันได้แต่ถ้าไม่มีก็สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ 3-4 คนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้คือในกรณีที่ไม่มีแฟนแล้วก็เจอคนไม่มีแฟนใช่ Fun fact โรคเสพติดเซ็กส์เกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนแต่ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นกับคนที่มีปัญหาชีวิตสภาพแวดล้อมทำให้เป็นทุกข์มีอาการซึมเศร้าจนไม่สามารถระบายความทุกข์ออกมาได้แต่พอได้ลองมีเซ็กส์หรือว่าช่วยตัวเองทำให้รู้สึกผ่อนคลายลืมเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดถูกกระตุ้นบ่อยๆจนเสพติดเซ็กส์ก็จะมีความต้องการเซ็กส์มากจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้บางคนก็เสียการเสียงานเพราะเสพติดเซ็กส์มากจนเกินไปค่ะได้ข่าวว่าคุณกะทิเนี่ยเคยมีเซ็กกับคนพิการด้วยใช่พี่เคยมีเซ็กกับคนพิการยังไงอะคะเขาเป็นคนเป็นใบ้แต่หูไม่ได้หนวกเข้าใจไหมคือเขาได้ยินแหละแต่เขาก็พูดออกมาแบบเป็นภาษาแบบแบบูเข้าใจปะแบบอย่างเงี้ยเขาก็เลยตอบรับเราได้ทุกอย่างเราก็คิดว่าเขาเป็นคนปกติแต่พอแล้วพี่คุยกับเขายังไงเขามาเอากับเราก่อนเนี่ยแชทไงแชทไม่จำเป็นต้องเราถามเขาว่าอาบน้ำไหมกินข้าวยาเขาแบบยาอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าทำไมไม่พูดเราเป็นใบ้หรอเขาพูดอย่างนั้นเขาได้ไงอ้าวแล้วเขาจะไปรู้เขาเป็นใบ้ตอนไหนอะถูกปะแล้วเขาบอกแล้วเขาก็แบบฮะเป็นใบ้หรอคือตอนนั้นนะพอเขาพูดเราก็ถามว่าเป็นใบ้หรอคืออาจจะไม่ได้แบบตั้งใจจะเอาเป็นเขาแต่สิ่งนี้เป็นจริงๆใช่แล้วเราขอโทษจริงๆก็เลยแบบคุยกันไปเรื่อยๆแบบคุยผ่านแชทนะบ้านอยู่ข้างกันเลยคุยแชทแล้วมีครั้งนี้ที่เราต้องเลิกเพราะว่าวันนั้นเราไปเที่ยวกันแล้วเขาก็แบบว่าบอกรักเราเป็นภาษาใบ้แบบภาษาที่เขาพูดออกมาได้อะแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยน่ารักจังเลยอะใช่ปะแต่เมากันมากๆจนไปนอนห้องเราอะแล้วเขาก็เยี่ยวแตกใส่ที่นอนเราอะคือมันไม่ได้เยี่ยวเราที่นอนอะมันเยี่ยวเราใส่ตัวเราด้วยเข้าใจปะแล้วก็เลยเราต้องเลิกกันนะเพราะว่าเราไม่ชอบคุณเยี่ยวใส่อะเข้าใจปะก็เลยเลิกคุยกันอะไรเงี้ยแต่คือไม่ได้คบกันเป็นแฟนแบบคือแบบแต่เธอเคยเอาเขาใช่ไหมเขาเอาเราสิหมายถึงว่าเธอเคยเอากันและกันก่อนหน้านี้จนต่อวันที่มันไม่ใช่จริงๆคือวันที่เขาเยี่ยวใส่เธอใช่ยูเนี่ยเป็นคนที่เอนเตอร์เทนเพื่อนสนุกมากจนเขาจ้างให้ไปปาร์ตี้ด้วยจ้างให้ไปเที่ยวด้วยเป็นหมื่นเลยใช่เล่ามาหน่อยยังไงคะมีครั้งหนึ่งมีเจ้าของแบรนด์เห็นว่าเราอะเอนเตอร์เทนสนุกเขาก็เลยจ้างไป after party ของงานแต่งเพื่อนคือในงานอะก็จะแบบมีการยั่วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพิตตี้เลยแล้วก็คือว่าเราภูมิใจอะดิเราเป็นพิตตี้ค่ะแบบยั่วเจ้าบ่าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะพอไปถึงนั่งอะชะนีที่เป็นพิตตี้จริงๆอะมาเต็มเลยแล้วก็เลยว่าอ้าวแล้วกูจะไปอยู่ตรงไหนวะเขาสวยกันหมดเลยเขาเป็นผู้หญิงสวยๆแบบขาวใส่ส้นสูงขายาวเราเตี้ยเป็นตอหม้อเลยเข้าใจป่ะแล้วแบบไปเทียบกับเขาได้ยังไงอ่ะพิตตี้ไม่มี4 คนเดินมาวู้เดี๋ยวเขาก็วู้2 3 4พอคนที่5เป็นคนฉันไงเซอร์ไพรส์วู้ผู้ชายเนี้ยผู้ชายช็อกผู้ชายช็อกไปเลยแล้วเราก็เดินกับถอดเสื้อแล้วก็เอานมไปถูๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่มันก็ฮอตนี่ฮอตไงเขาตัวแบบตัวแม่ตัวมารดาเดินมาคนสุดท้ายใช่แล้วเราก็เมาเลยเละตรงนั้นเลยได้ข่าวว่าเคยไปโดนจ้างจนถึงขั้นที่เราแบบถึงต้องเข้าโรงพยาบาลโดนแบบตัวขนมอ่ะมันมีสารเขาเรียกอะไรน้ำมันกัญชาอยู่แล้วเราไม่รู้ในนั้นมันมีอะไรแล้วก็กินไปอุ้ยอร่อยดีก็ได้กินไปอันเนี้ยกำเนื้ออบเท่านั้นแหละทุกอย่างช้าไปหมดเลยช้าแล้วก็แบบเราก็ไม่รู้เราเป็นอะไรใช่ป่ะก็เลยมันจะชักอะแบบแล้วก็เลยชักเลยเข้าโรงพยาบาลแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตัวขนมนั้นมีสารอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบให้หมอตรวจหมออะไรอย่างเงี้ยตอนอยู่โรงพยาบาลนั้นบอกหมอว่าพี่รหัส ATM หนูอันนี้นะรหัสมือถือหนูอันนี้นะถ้าหนูตายอ่ะกดไปให้แม่หนูให้หมดแล้วก็หลับพี่นี่ก็ตื่นแล้วไปจำหนูนะดูเป็นอะไรไปอ่ะรหัสหนูอันนี้นะแล้วก็หลับพี่อยู่อย่างงี้ตลอดเวลา
คือเราคิดว่าเราจะตายตอนนั้น ใช่แต่พอบอกไม่ได้ตายอะไรเลยค่ะออกซิเจนปกติหมดเลย ไม่ได้เป็นอะไรเลยหมอกำลังฉีดยาพวกล้างสารอะไรพวกนี้ใช่ปะฉีดอะไรอ่ะ หมอฉีดอะไร แล้วก็หลับไปไหมหมอฉีดอะไรอ่ะ กี่เข็มอยู่อย่างนี้ จนหมอโกรธอ่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจแล้วหลับไปไหม Fun fact น้ำมันกัญชาเป็นสารสกัดจากช่อดอกกัญชา โดยมีสารแคนาบิสออยล์และเทอร์บินที่มีความเข้มข้นเป็นส่วนประกอบ น้ำมันกัญชาส่วนใหญ่ใช้สำหรับรักษาผู้ป่วยที่อยู่ในความดูแลของแพทย์ มีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยรักษาอาการชัก คลายเครียด ลดความวิตกกังวล จากการถูกกระทบกระเทือนจิตใจอย่างหนัก ส่วนอันตรายที่เกิดขึ้นจากน้ำมันกัญชานะคะ ถ้าใช้ในปริมาณที่มากจนเกินไป จะส่งผลให้เกิดอาการประสาทหลอน แขนขาชักเกร็ง ลุกยืนหรือเดินไม่ได้ มีอาการคลื่นไส้อาเจียน และหัวใจเต้นเร็วนั่นเองค่ะ แล้วเธอเคยมีที่แปลกๆไหมแบบเป็นเรื่องของเซ็กส์แบบแปลกอะไปเที่ยว ที่แปลกๆแล้วไม่รู้มันคือที่อะไรอ่ะ ระเบียง ไม่แปลกปะชายหาดก็ไม่แปลกก็คือชายหาดภูเขาก็ไม่แปลกอะไรที่แปลกอ่ะ ไม่รู้อะ วัดเหรอ โอ๊ยเห็นว่าตอนเด็กๆเนี่ยเหมือนกับว่าพี่อยู่ในครอบครัวที่แบบโตมาแล้วเขาแบบมีปัญหานิดนึง ใช่ เป็นยังไงอะคะพี่ ชุมชนแออัดอะเนาะมันคลองเตยอะมันคือมันเป็นอันดับหนึ่งของกรุงเทพที่แบบของประเทศไทยด้วยซ้ำที่แบบมีการแบบส่งยาเข้าออกกันง่ายแล้วแบบบ้านเราก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่เป็นตัวแม่ตัวเอเจนต์ใหญ่ ครอบครัวพี่มีการขายยา ใช่ทั้งครอบครัวนะ ทางครอบครัวโอเค แล้วเขาก็ส่งยาให้เราไปส่งตอนเด็กด้วย โอเค เราไปส่งจากคลองเตยไปตลาดปัทวิกรอะไรเงี้ยได้นั่งรถเมย์ไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีโทรศัพท์เครื่องนึงไปส่งให้ตาอะไรเงี้ยคือตอนเด็กเราไม่รู้ว่าอันนั้นมันคือยาบ้าตอนเด็กเราไม่รู้เราคิดว่ามันคือยาแต่ไม่รู้ว่าคือแบบมันผิดกฎหมายแล้วก็ไปส่ง แล้วการโตมากับครอบครัวที่แบบยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างเงี้ยแบบมันเป็นยังไงสำหรับเราอะคะพี่คิดรู้สึกยังไง มันการใช้เงินเลี้ยงเด็กคนหนึ่งมากกว่านะมันไม่ได้ให้ความรักมากขนาดนั้นนะแม่เคยมาบ้ายาจนแบบตะโกนอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบแล้วเราก็ร้องไห้เลยเพราะว่าตัวเองหายาที่ต้องเอาไปขายไม่เจออะ แล้วเราเห็นว่าแบบต่อให้ครอบครัวพี่ทำอย่างเงี้ยตัวพี่ก็แบบตั้งใจเรียนมากขยันแบบอะไรเงี้ยแล้วอะไรที่มันเป็นตัวดึงเราให้เราอยากจะตั้งใจ อยากจะทำให้มันออกมาดีแบบเหมือนกับไม่เราไม่ไปทางนั้นอะมันเป็นอะไรพี่ ต้องบอกก่อนว่าตอนเด็กอะถึงบอกว่าบ้านเรามีเงินพอแม่โดนจับปุ๊บอะก็จะหายไปแล้ว1 เส้นเขาเรียกอะไรเส้นสายอะหายไปแล้ว1 เส้นปุ๊บพอป้าโดนจับปุ๊บก็หายไปแล้วอีก2 เส้นทำให้การหาเงินมันน้อยลงแล้วบวกกับตาเราอะที่เป็นเอเจนต์ใหญ่อะตายพอตาตายปุ๊บบ้านก็ล้มละลายอะไรเงี้ยแบบไม่ใช่ล้มละลายแบบคือไม่มีเงินเข้าอะไม่มีเงินเข้าบัญชีไม่มีเงินพอแม่โดนจับก็เลยไปดูฝั่งย่าแล้วคือย่าจากที่เราได้เงิน100 บาทจากแม่ไปอยู่ฝั่งย่าฝั่งป้าได้เงินแค่วันละ30 บาทต่อวันเราเป็นเด็กที่แบบทำไมมันเปลี่ยนนะแล้วความรู้สึกเดี๋ยวตอนนั้นคือแบบไม่อยากอยู่เลยที่เนี่ยแบบอะไรก็ไม่รู้เลี้ยงเราไม่รู้เรื่องให้เราทำงานบ้านทั้งที่เราไม่เคยทำไม่อยากอยู่ก็เลยไม่ชอบบ้านพอไม่ชอบบ้านเราก็เลยชอบโรงเรียนก็เลยทำให้เราชอบเรียนง่ายเลย ค่ะ ชอบไปโรงเรียนทุกวันเสาร์อาทิตย์ถ้ามีอะไรเราก็ไปให้มันออกจากบ้านนี้ให้ได้ไม่อยากอยู่บ้าน แล้วมันเคยมีโมเมนต์ไหนไหมที่เราเหมือนอาจจะคิดไม่ค่อยดีหรือว่าอยากลองบ้างเพราะด้วยความที่เราอยู่คุ้นเคยกับมันอยู่กับมันเยอะแบบยาอะไรเงี้ยมันเคยมีโมเมนต์ที่แบบลองมีไหมหรือว่ามีใครอยากให้เราลองไหมหรืออะไรเงี้ยมีไหม ตอนเด็กไม่มีแม้แต่แบบความคิดว่าชอบยาที่เรากำลังถืออยู่ไม่มีเลยไม่มีความคิดว่าชอบเลยเพราะว่าเขาบังคับให้เราทำอะแล้ว mindset ที่เรามีตอนเราโตขึ้นล่ะกับพวกยาพวกเนี้ย คือเราเห็นแล้วว่าตั้งแต่เด็กว่าแบบคนที่มันบ้าเขาถึงเรียกว่ายาบ้ามันบ้าจริงมันมีนะแล้วเราจะไปบ้าคนแบบนั้นหรอแม่เป็นคนแม่ป้าอะไรก็สอนนะแบบมันไม่ดีนะแต่คือแบบเขาทำไงแต่คือแบบตัวหนูเองตัวโอ๊ตเองอ่ะไม่ต้องทำนะไม่ต้องไปลองนะอะไรเงี้ยแล้วก็มันเสียเงินเปล่าอ่ะคือเราเอาเงิน100-200ไปกินข้าวดีกว่าปะกินข้าวอร่อยด้วยอิ่มด้วยแต่เอามาเล่นยาให้มันเมาแล้วมันก็บ้าอยู่งั้นนะเราก็เลยแบบไม่ชอบแล้วคือพ่อกับแม่เราชอบพูดว่าแม่ทำอย่างเงี้ยจากกันยังไงไม่ตายก็ติดคุกแล้วก็อุ้ยโหดหัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หนูประทับใจนะคือตอนที่ไปประกวดมิสขี้เมาเล่าหน่อยนะคะแบบตอนนั้นคือแซ่บมากที่ชอบมันเป็น power มากเลยนะถ้าเกิดให้ไปดูติ้ง
อะไรคือสิ่งเลวร้ายที่สุดในชีวิตของคุณ และคุณผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาได้ด้วยวิธีใด การเกิดในครอบครัวที่ไม่มีความพร้อมค่ะ ซึ่งตัวกะทิเองโดนมาตั้งแต่เด็กพื้นฐานครอบครัวไม่ดี มันก็เลยรู้สึกว่าถ้าต่อไปอ่ะเด็กที่มีพ่อแม่ที่ไม่มีความพร้อมในการเลี้ยงลูกอ่ะก็ควรใส่ถุงยางหรือก็ทำหมันหรืออะไรก็ได้ หรือว่าการทำแท้งที่ถูกกฎหมายที่ตอนนี้กำลังทำเรื่องอยู่ หนูคิดว่ามันถูกต้องแล้ว ให้เด็กในอนาคตอ่ะมันมีประสิทธิภาพแล้วก็มีอะไรที่มันดีมากกว่านี้ดูอย่างหนูเป็นตัวอย่าง ดูอย่างหนูเป็นตัวอย่างนะคะทุกคนเด็กทำได้ดีตอนนี้สู้นะคะ สู้เหมือนหนูขอเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ มันเป็นหาอะไรประสบการณ์ใหม่ๆก็จริงแต่คือพอมันเข้าไปอยู่ในวงการประกวดแล้วอะมันต้องจริงจังมากๆแบบเขาประกวดกันจริงจังนะเราก็ต้องจริงจังบ้างถ้ามันได้ขึ้นมาแล้วเราคนมามองว่าได้เปอร์เซ็นต์หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ดูไม่ดีอะไรเงี้ยใช่ปะก็เลยทำให้เต็มที่ในเวนั้น แล้วก็เรื่องการตอบคำถามเราเป็นคนอะไม่มีความรู้มากพอที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับวิชาการเกี่ยวกับไหวพริบเกี่ยวกับอะไรเงี้ยแต่พอคำถามที่มันได้มามันเกี่ยวกับความรู้สึกของคนอ่ะมันเกี่ยวกับตัวเราโดยตรงที่แบบมันสามารถตอบได้ออกจากใจไม่ได้ออกจากสมองเลยอ่ะเข้าใจปะ ค่ะ ก็เลยแบบคำถามนั้นที่ตอบไปมันก็เลยเรียลแบบ ใช่ มันร้องไห้ออกมาเองโดยที่แบบคนจะหาว่าแบบเราบีบน้ำตาเราแต่คือมันรู้สึกจนแบบมันเจ็บตรงเนี้ยแล้วมันก็พูดออกมาเลยอ่ะ ค่ะแล้วสิ่งที่สำคัญพอมันมาเข้ากับตีมแบบ empowerment แล้วก็รายการเราคือแบบว่าพี่พูดถึงว่าครอบครัวแล้วพี่ก็ไปถึงว่าถ้าเกิดคนที่ยังไม่พร้อมเนี่ยก็ควรจะป้องกันควรจะใช้ถุงยาง วันนี้นะคะเราได้คุยเรื่องเซ็กส์แบบสุดใจจริงๆ ใช่ไหม เธอนี่มากับไอเดียแล้วก็มากับหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ข้อคิดดีๆด้วยแม้ว่าพี่อาจจะผ่านประสบการณ์ที่ทั้งดีและไม่ดีมาด้วยนะคะ ใช่ เพราะฉะนั้นก่อนจากกันไปพี่มีเมสเซจอะไรอยากจะฝากคนดูทางบ้านไหมคะ เราจะบอกว่าเซ็กกับรักมันต้องแยกกันนะคะแต่การมีความรักอ่ะเราไม่จำเป็นต้องหาว่ามันคือรักแท้หรือไม่แท้ความรักคือความรู้สึกความรักไม่มีสีไม่มีรูปมันคือความรู้สึกถ้ารักใครแล้วไม่จำเป็นต้องหาว่าแท้หรือไม่แท้ค่ะเพราะว่าความรักไม่ใช่เพชร โอ้โหว้าวโอเคค่ะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามอะไรได้หมดเลยค่ะ ทุกที่ค่ะกะทิยาขันทองนะคะ IG ก็กะทิยาขันทอง อ่ะสำหรับ EP นี้นะคะฝากไลค์ subscribe comment ด้วยนะคะ see you next time บายสาวๆ เคยเป็นไหมคะ ตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกหนึ่งมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence ถ้าตอนที่พี่อยู่ที่สลัมคลองเตยเนี่ยเคยมีโมเมนต์ sexual harassment ไหมหรือได้ข่าวจากคนอื่นบ้างไหมโดยคนที่มันอยู่ตรงนั้นบางทีแบบพ่อแม่อาจจะไม่ได้มีเวลามาดูแลเด็กทุกคนอย่างเงี้ยมีสีง่ายๆเลยพ่อข่มขืนแม่เราถึงมีเรา อ๋อโอเคแล้วเคสอื่นๆนะแบบมันก็มีทั่วไปอย่างนี้แล้วมันเกิดขึ้นเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการมันไม่มีข่มขืนนะมันน่าจะมีน้อยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ข่มขืนนะเขายินยอมมากกว่าแต่เขาไม่ได้คิดไม่ได้แพลนกันใช่ใช่